สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมพ์จะพามาดูการนั่งเครื่องบินที่ยาวที่สุดในชีวิตพิมพ์นะคะโดยรวมประมาณ24ชั่วโมงแล้วก็ยิ่งเป็นช่วงโควิดระบาดด้วยเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงแล้วไฟลท์วันนี้จะเป็นไฟลท์ที่บินจากกรุงเทพไปโตรอนโตนะคะแล้วจะมีเปลี่ยนเครื่อง1ครั้งที่ดูไบค่ะหลังจากเช็คอินกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกลาตามมาแล้วก็เดินทางต่อค่ะสนามบินจะเงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันดึกแล้วก็คิดว่าน่าจะเพราะโควิดด้วยก็เลยปิดไปเยอะเหมือนกันค่ะตั๋วที่พิมพ์นั่งวันนี้จะเป็นตั๋ว business นะคะแต่จริงๆตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะได้นั่ง business แต่สุดท้ายตั๋วมันหมดค่ะทุกคนเราก็เลยจำใจต้องนั่ง business แล้วก็จริงๆมันก็ดีกับเรื่องโควิดด้วยเรานั่งห่างคนอื่นนิดนึงมันจะได้ปลอดภัยขึ้นค่ะตอนนี้เรากำลังจะไป lounge นะคะ lounge ของ Emirates ตอนนี้มันปิดอยู่น่าจะเป็นเพราะช่วงโควิดด้วยเราก็เลยไปใช้ lounge ของ Turkish Airlines ค่ะข้างใน lounge ก็จะมีเป็นที่นั่งแบ่งเป็นคู่ๆนะคะแล้วเราก็สามารถสั่งอาหารร้อนได้พวกข้าวต้มข้าวผัดหรือว่าผัดไทยอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเราจะเลือกมาหยิบเองก็ได้จะมีเป็นขนมมีแซนด์วิชอะไรให้เลือกค่ะพิมพ์ก็เลยสั่งซุปฟักทองแล้วก็หยิบบราวนี่กับน้ำเปล่ามากินระหว่างรอชั่วโมงหนึ่งนะคะ Few moments later แล้วเราก็ถึงเวลาบอร์ดดิ้งนะคะเป็นเวลา1:45เนาะแล้วก็เดินเข้าเครื่องบินกันเลยค่ะเป็น Boeing 777เราได้ที่นั่งริมหน้าต่างนะคะแล้วก็จะมีจอใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีจอเล็กข้างๆอยู่ด้วยค่ะหน้าตาประมาณนี้เลยพิมพ์มากับพี่สาวนะคะก็เลยไม่ต้องห่วงว่าข้างๆเราจะเป็นใครไม่รู้จักเลยจะอึดอัดหรือเปล่าก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะพิมพ์เพิ่งเคยบินไฟล์ยาวแบบข้ามคืนครั้งแรกเขาก็จะมีถุงเท้ากับผ้าปิดตาให้ด้วยค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นหมอนหูฟังแล้วก็ผ้าห่มเหมือนปกติแล้วเราก็จะได้เจลล้างมือกับแมสด้วยนะคะทุกคนตอนเข้ามาเขาจะมี welcome drink ให้แล้วก็มีกระเป๋าสีทองใบนี้ที่เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะคะว่าข้างในเป็นอะไรพอเครื่องขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาจะเอาผ้าปูมาปูให้ด้วยทุกคนเราก็จะนอนสบายมากสบายมากๆนะคะทุกคนแล้วคือข้อดีของที่นั่ง business นะคะคือเราสามารถปรับเอนหลังจนเกือบราบเลยค่ะแบบสามารถนอนจริงได้เลยบนเครื่องนี้พิมพ์ก็แทบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะคะเพราะว่ามันดึกมากแล้วพิมพ์ต้องรีบนอนยังไงก็ได้ให้มันเยอะที่สุดเพราะพรุ่งนี้เช้าเราต้องเดินทาง One eternity later ก่อนนอนแอร์จะถามว่าให้ปลุกขึ้นมากินข้าวไหมนะคะแล้วก็ตอบไปว่าให้ปลุกก็ได้แล้วเราก็ตื่นเองเลยค่ะเพราะคนข้างหน้าไม่ยอมตื่นสักทีแล้วแอร์ก็ปลุกเสียงดังจากกรุงเทพไปดูไบประมาณ6ชั่วโมงนะคะแล้วเราก็นอนไปนิดเดียวก็ต้องตื่นมากินอีกแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเมนูที่พิมพ์ถ่ายไว้ก่อนเครื่องขึ้นนะคะทุกคนจะมีเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ชากาแฟค็อกเทลม็อกเทลแอลกอฮอล์ต่างๆให้เลือกนะคะก็มีให้เลือกเยอะมากเลยแต่ที่เน้นๆก็คือเบรคฟาสต์ของพิมพ์เองค่ะเบรคฟาสต์จะมีให้เลือกอยู่3อย่างพี่สาวพิมพ์สั่งอย่างแรกเป็นออมเล็ตนะคะส่วนพิมพ์สั่งเป็นแพนเค้กมะพร้าวค่ะตอนอาหารใกล้มาเสิร์ฟแอร์ก็จะเอาผ้าปูโต๊ะมาปูให้นะคะหลังจากเรากินเสร็จแล้วก็ดูหนังฟังเพลงอะไรเพลินๆไปแป๊บนึงก็ถึงนะคะทุกคนที่ดูไปขนมปังจะมีให้เลือก3อย่างนะคะว่าเป็นครัวซองเป็นมัฟฟินหรือว่าจะเอาเป็นขนมปังก้อนกลมๆธรรมดาค่ะFew moments later แล้วเราก็มาถึงสนามบินดูไบค่ะทุกคนตอนที่เราลงเครื่องมาก็คือได้ยินเสียงสวดมนต์ต้อนรับมาเลยนะคะแล้วเราก็ถึงดูไบตอน4:00กว่าๆนะคะแล้วไฟลท์ต่อไปก็ไปโตรอนโตตอน9 โมงค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาเรานั่งรออีก4 ชั่วโมง
คือสนามบินดูไบกับสนามบินไทยคนละเรื่องเลยค่ะทุกคนสนามบินดูไบคนอย่างเยอะที่นั่งฟรีๆคือไม่มีให้นั่งแล้วโชคดีที่เราได้นั่งลาวจ์มันจะอยู่ตรงชั้น2ค่ะจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เย่มาถึงแล้วนะคะแล้วเราก็จะใช้ boarding pass ของเราติดกับเครื่องเข้าไปในลาวจ์ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะไม่เคยนั่ง business ก็เลยจะดูงงนิดนึงว่ามันเข้ายังไงแล้วมันต้องทำยังไงต่อแล้วเราก็เลือกที่นั่งริมกระจกนะคะแถวตู้ไอติมสีแดงของเรานั่นเองคือลาวจ์ที่ดูไบมันจะไม่ใช่แค่ห้องนะคะทุกคนมันจะเป็นเหมือนทั้งชั้นเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเดินเลือกอาหารกันเลยค่ะคือใจจริงมาลาวจ์ใหญ่ขนาดนี้ทั้งทีก็อยากจะลองอาหารให้มันเยอะให้มันหลากหลายนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินอาหารบนเครื่องไม่ไหวเราก็เลยอดใจหยิบแค่นิดเดียวพอค่ะเราจะไม่สามารถตักอาหารเองได้นะคะทุกคนเราต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ให้เขาหยิบให้เราพิมก็เลยเลือกบัคคาลาวากับชีสเพลทแล้วก็แกงคาดาล่ากับขนมปังอาหรับนะคะมากินกับไอติม Much later. หลังจากนั่งกินนั่งเล่น Wi-Fi ประมาณ4ชั่วโมงที่ลาวจ์นะคะเราก็เดินไปที่เกตเพราะเราจะต้องต่อเครื่องจากดูไบไปโตรอนโตค่ะและด่านก่อนขึ้นเครื่องด่านนี้ก็เป็นด่านที่ตรวจละเอียดอีกด่านหนึ่งเลยนะคะทุกคนคือแบบคิวมันจะยาวเพราะว่าเราตรวจนานมากต่อคนมหาลัยที่พิมพ์เรียนยังไม่ใช่เรียนสด 100% นะคะแต่เขาก็เลยจะถามว่าเนี่ยเรียนออนไลน์จะบินไปทำไมเพราะเขาแบบช่วงนี้จะเคร่งเป็นพิเศษเพราะเรื่องโควิดค่ะและนี่คือเครื่อง A380 นะคะจะมีโต๊ะแล้วก็จะมีมินิบาร์ให้เราหยิบกินได้เลยนะคะแล้วไฟล์นี้ก็จะเป็นจากดูไบไปโตรอนโตนะคะซึ่งระยะทางมันไกลกว่าเมื่อกี้เยอะเลยโดยรวมก็คือต้องนั่งตรงนี้ประมาณ14ชั่วโมงค่ะแล้วเราก็ได้ถุงทองถุงที่2มาแล้วค่ะทุกคนข้างในก็จะเป็นพวกโลชั่นลิปบาล์มทิชชู่หวีที่ให้มานะคะและที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือเจลแอลกอฮอล์กับแมสค่ะ Welcome Drink รอบนี้เป็นน้ำส้มกับน้ำองุ่นผสมขิงนะคะจริงๆเขามีแชมเปญให้เลือกด้วยแต่เราก็ไม่ได้เลือกอันนั้นมาค่ะในส่วนของเมนูเครื่องดื่มแทบจะเหมือนเครื่องที่แล้วหมดเลยนะคะแต่มื้ออาหารเราจะมีเพิ่มเป็นมื้อ breakfast กับมื้อ lunch ในส่วนของ lunch ก็จะมี appetizer main course dessert แล้วก็มีช็อกโกแลตให้กินด้วยค่ะแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาใน A380 นะคะคือเครื่องนี้จะมีส่วนของ lounge แล้วใน lounge เขาก็จะมีเครื่องดื่มอาหารอะไรให้เลือกกินได้อีกนะคะแล้ววันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยค่ะแล้วก็ถ้าถามว่า14ชั่วโมงบนเครื่องทำอะไรคะนี่ดูหนังจบไป3เรื่องเล่นเกมฟังเพลงก็ยังมีเวลาเหลือเฟือให้นอนค่ะก็เลยนอนยาวๆอีกแล้วFew moments later. ขึ้นเครื่องไม่นานก็มีอาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนพิมพ์สั่งเป็นออมเล็ตส่วนพี่สาวสั่งเป็น scramble egg แล้วก็ที่เพิ่มมาจะเป็นส่วนของขนมปังนะคะจะมีออปชั่นขนมปังกระเทียมให้เราเลือกค่ะคือจริงๆมันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเราก็นั่งนอนกินไปแล้วมันก็ครบ14ชั่วโมงก็เลยว่าจะนอนพักอีกสักแป๊บแล้วก็เดี๋ยวค่อยตื่นมาใหม่นะคะOne eternity later. ถ้าจะไม่ผิดตอนบินอยู่แถวมอสโกนะคะเราอยากเดินไปยืดเส้นยืดสายเราก็เลยพาไปดูลาวจ์ที่อยู่ข้างหลังกันค่ะทุกคนมันจะเป็นโต๊ะเหมือนบาร์นะคะแล้วก็ช่วงโควิดเราจะไม่สามารถนั่งซีทตรงนั้นได้ก็เลยต้องถืออาหารมานั่งกินที่โต๊ะของเราเองแล้วเราก็ได้เป็นแซนด์วิชขนมถั่วแล้วก็เครื่องดื่มอีก2แก้วนะคะเป็นส้มโซดากับเลมอนมิ้นท์โซดาถ้าดูในส่วนเมนูของลาวจ์นะคะมันจะมีขนมหวานให้หยิบเยอะมากเลยค่ะมันจะเป็นคำเล็กๆอย่างนี้พิมพ์ก็ชอบมากก็เลยหยิบมากินหลายอันเลยค่ะพิมพ์กับพี่สาวไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะแต่เห็นคนสั่งอยู่ก็คือบาร์เทนเดอร์เขาจะทำให้ตรงโต๊ะตรงนั้นเลยค่ะFew moments later. แล้วเราก็นั่งเครื่องผ่านโซนยุโรปแล้วค่ะทุกคนพิมพ์สั่ง appetizer เป็นอาหารอาหรับนะคะเป็นโฮมมัสแล้วก็มีแป้งแล้วก็เขาจะให้สลัดมาด้วยค่ะส่วนพี่สาวพิมพ์สั่งเป็น smoke salmon นะคะแล้วก็เขาจะให้ขดๆอันนั้นเป็นน้ำสลัดบาลซามิกผสมกับน้ำมันมะกอกค่ะเมนคอร์สของพิมพ์เป็นสเต็กนะคะกับมันฝรั่งส่วนของพี่สาวพิมพ์เป็นข้าวกุ้งอบเครื่องเทศนะคะ
ส่วน2จานนี้ก็เป็นของหวานนะคะพี่สาวพิมพ์เลือกชีสเพลทมาแล้วเขาก็จะมีช็อกโกแลต2ก้อนแถมมาให้ค่ะอีกมุมที่พิมพ์ชอบเกี่ยวกับเครื่องนี้คือวิวห้องน้ำนะคะเราสามารถชมวิวสวยๆอันนี้ได้ตอนเข้าห้องน้ำค่ะ Much later. ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงนะคะทุกคนแล้วเราก็จะเหลืออีกประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆก่อนที่เครื่องจะแลนดิ้งที่โตรอนโตแล้วเราก็วนลูปมาที่การนอนกับฟังเพลงค่ะ Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. เครื่องแลนตอน3:30นะคะแต่กว่าเราจะทำอะไรเสร็จออกจากสนามบินก็ประมาณ5:30ค่ะทุกคนซึ่ง process ตอนลงเครื่องตรวจโควิดยื่นต่อมอเอากระเป๋ามันค่อนข้างลำบากนิดนึงก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะและพิมพ์จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันอีกทีหลังพิมพ์กักตัวครบ14 วันค่ะแล้วเดี๋ยวพิมพ์จะพาไปดูมหาลัยที่พิมพ์จะไปเรียนนะคะแล้วก็ถ้ามีใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย